Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the introduction from Prabhupada's lecture about introduction to the Vedas. So Prabhupada began by talking about the 4 kinds of defects of our material mind and senses. And then he's describing different kinds of knowledge. He explained that we can get knowledge directly from the senses. Just like we use our eyes, or we use our ears, or we touch something, we get knowledge by using the senses. But we decided that that kind of knowledge is not perfect. Our senses are not perfect. So there's another way we can get knowledge. We said we could get knowledge by the mind. We think we have different ideas and different opinions about something. And we gave the example about Darwin. Darwin had a theory about how life came about, what was the origin of life. He didn't have any proof, but he had the theory in his mind. Just like great rishis, the great rishi may have an idea, he has an opinion about something, but then after some time another rishi comes along and he defeats that rishi's opinion and he establishes his own opinion. But that will never give us perfect knowledge. One person after another will come, one person will defeat the other, and then another person will come and defeat him, and we will never come to any conclusion. We'll never find out the truth. But the Vedic knowledge is called Shabda Praman, which means it comes from hearing.
รู้พระเวทเนี่ยเราจะเรียกว่าชับดประมาณหรือว่าเราได้มาจากการฟัง We have to hear from the Vedas or from the scriptures. Haribo? Hare Krishna Guru Maharaj. We were cut off, there was no sound. Oh, okay. I said you... I can repeat that again. ความรู้ที่ได้จากพระเวทเนี่ยเราจะเรียกว่าชับดประมาณหรือว่าการได้ยินการเรียนรู้จากการได้ยินจากการฟัง So we get perfect knowledge from the Vedas. และมันก็เป็นความรู้ที่สมบูรณ์เพราะเป็นความรู้ที่เราได้จากพระเวท And we gave the example about cow dung, that cow dung is pure. เราให้ตัวอย่างของเหมือนกับมูลวัวมูลวัวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ But the stool of the Brahmana is not pure. แต่ว่าอุจจาระของพราหมณ์เนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ But the stool of the cow is very special. It's very purifying. แต่ว่าอุจจาระของวัวเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และเป็นสิ่งที่ทำให้สถานที่ทำให้มันให้ความบริสุทธิ์ So this knowledge comes from the Vedas. เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้เนี่ยคือได้มาจากพระเวท The Vedas give perfect knowledge. ความรู้พระเวทเนี่ยให้ความรู้ที่สมบูรณ์ In the same way, the Vedas tell us there is a spiritual sky. ในลักษณะเดียวกันพระเวทเนี่ยจะบอกเราว่ามันมีท้องฟ้าทิพย์หรือว่าโลกทิพย์ There's not only the material sky, there's a spiritual sky. มันไม่ใช่แค่มีท้องฟ้าวัตถุอย่างเดียวแต่มันมีท้องฟ้าทิพย์ด้วย And just as there's a material world, there's a spiritual world. เหมือนกับที่มันมีโลกวัตถุเนี่ยมันก็มีโลกทิพย์ด้วยเช่นกัน So there's another nature beyond the manifestation and non-manifestation. เพราะฉะนั้นมันก็มีปรากฏการณ์ที่เหนือมันก็มีสิ่งที่เหนือปรากฏการณ์ที่มันปรากฏแล้วก็ไม่ในรูปแบบที่มันปรากฏแล้วก็ไม่ปรากฏ So somebody may say, how do you know that there's a place, there's a sky where all the planets and the inhabitants are all eternal, they don't die? แล้วก็มีคนถามว่าแล้วเรารู้ได้ไงว่ามันมีโลกที่เหนือกว่านี้แล้วมันก็เป็นที่เป็นอมตะแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็ไม่ตาย So this knowledge is in the Vedas. ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่เขาได้กล่าวไว้แล้วในพระเวท But if we want to make an experiment, that's not possible. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำการทดลองเนี่ยอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ You have to take the help from the Vedas. เราต้องขอความช่วยเหลือจากพระเวท That is called Krishna conscious. That is called Vedic knowledge. อันนั้นเนี่ยเราเรียกว่าความรู้พระเวท Just like in our Krishna consciousness movement, we are taking knowledge from the highest authority, Krishna. เหมือนกันกับในกฤษณจิตสำนึกของเราคือเราเนี่ยความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ยเราเอามาจากบุคคลผู้อาวุโสก็คือ Krishna. Krishna is accepted as the highest authority by all classes of men. Krishna เนี่ยเป็นบุคคลผู้อาวุโสที่อาวุโสสูงสุด Krishna is the author of the Vedas. แล้วก็พระองค์เนี่ยคนทรงเป็นผู้เขียนพระเวท The Vedic knowledge came from Krishna. He gave the knowledge to Brahma.
เพราะว่าความรู้พระเวทนี้เนี่ยคือมาจากคริสต์เพราะพระองค์เนี่ยทรงมอบให้กับพระพรหม So Lord Brahma worships Krishna. แล้วพระพรหมเนี่ยก็คือบูชาคริสต์ So Krishna is accepted as the highest authority by all men. เพราะฉะนั้นคริสต์เนี่ยจึงได้รับตำแหน่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุด Just like if we look at those people who are transcendentalists. Transcendentalists means they're liberated souls. They're free from the material energy. เหมือนกับที่เวลาเราพูดถึงนักทิพย์นิยมเนี่ยพวกนักทิพย์นิยมเนี่ยคือเป็นบุคคลที่อยู่เหนือธรรมชาติวัตถุ So there are two classes of transcendentalists. One class is called the impersonalist, and the other is called the personalist or the devotees. เพราะฉะนั้นนักทิพย์นิยมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือประเภทที่1เป็นนักทิพย์นิยมที่เชื่อในรูปลักษณ์และประเภทที่2คือนักทิพย์นิยมที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ So the impersonalists, we usually call them Mayavadi. แล้วพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเราจะเรียกพวกเขาว่ามายาวดี And they're also known, sometimes we know them as Vedantis. หรือว่าเราจะเรียกพวกเขาว่านักเวดันติ They only follow the 4 Vedas. They don't follow the Bhagavad Gita. They don't follow Srimad Bhagavatam. They only follow the Vedas. พวกเขาเนี่ยจะปฏิบัติตามหรือจะศึกษาอยู่แค่พระคัมภีร์4 เล่มอันนี้เนี่ยจะไม่ได้รวมพระกิตาหรือว่าสริมัดบากวตัมเข้าไป So this is why this book, Sri Isopanisad, is very important. เพราะฉะนั้นแล้วหนังสือเล่มนี้ชรีอิโชปนิชัดเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก Because, wait, I should share the screen, right? And then you can follow on the... Should I? Yes, Guru Maharaj, you can do that. I'm not the host today. Maybe Nimai Satisutta Prabhu can. Yes, maybe he can. Nimai, can we share the screen? He is the Nepali translator, Guru Maharaj. We can't hear Oh, him. it's okay, I can share it. He's already done it, I okay. think. Yeah, I think he did. Okay, Prabhuji, thank you. Okay, can you see the screen? Yes, Guru Maharaj, very well. Okay, we're up the top of the page here. All right, one class of transcendentalist is called impersonalistic, Mayavadi. นักทิพย์นิยมประเภทแรกเนี่ยคือนักทิพย์นิยมประเภทที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์หรือว่าเราเรียกพวกเขาว่านักมายาวดี So they're also generally known as Vedantis, led by Shankaracharya. อาจารย์พวกเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นพวกเขาก็ถือว่าเป็นนักทิพย์นิยมเหมือนกันที่แต่ว่ามีผู้นำก็คือท่านสังฆาชารย So we said these Mayavadi or Vedantis, they only accept the 4 Vedas. They don't accept Bhagavad Gita. They don't accept the Bhagavatam. เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นมายาวดีเขาจะไม่ยอมรับพระคัมภีร์หรือไม่ยอมรับพระคัมภีร์ So Shankaracharya, he's the head of the Mayavadi people. อาจารย์สังฆาชารยเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าของพวกที่เชื่อในหลักปรัชญาของมายาวดี He came in this world 1200 years ago. ท่านมาในโลกวัตถุนี้เนี่ย And เมื่อ he's an incarnation of Lord Shiva. ท่านเป็นอวตารของพระศิวะ It said Lord Vishnu gave the order to Lord Shiva that he should come in the Kali Yuga and he should teach the Mayavadi philosophy. และเพราะว่าเป็นคำสั่งของคริชนาที่บอกให้กับพระศิวะบอกว่าให้พระศิวะเนี่ยมาในกาลียุคแล้วก็มาสอนเกี่ยวกับปรัชญาของมายาวดี And in this way he would lead the people away from Buddhism
and he would bring back the Vedas. เพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยออกมาจากแนวความคิดของศาสนาพุทธแล้วก็เริ่มสามารถที่จะยอมรับความรู้พระเวทได้ So Shankaracharya, he drove Buddhism out of India. ท่านสังฆาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ขับไล่หลักปรัชญาของศาสนาพุทธเนี่ยออกจากอินเดีย And he brought back the Vedas and he established that they're good brahmanas. และท่านก็ได้สถาปนาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของพระเวทแบบพวกสอนเกี่ยวกับพวกบราหมณะต่างๆ So there's another class of transcendentalists called Vaishnavas, like Ramanuj Acharya, Madhvacharya, Vishnu Swami. แล้วก็มีนักปรัชญาอีกประเภทหนึ่งก็คืออย่างเช่นรามานุจารยามัดวาจารยาวิชนุสวามี Both the Shankara Sampradaya and the Vaishnava Sampradaya have accepted Krishna as the Supreme Personality of Godhead. แต่ทั้งสองท่านเนี้ยก็ได้ยอมรับคริชนาว่าท่านเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า Shankaracharya is supposed to be an impersonalist who preached impersonalism, impersonal Brahman, but it is a fact that he is a covered personalist. สังฆาจารย์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่สอนเกี่ยวกับปรัชญาที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์แบบนี้แล้วท่านก็สอนแบบนี้ Okay. Are you all right, Archana? Yes, Gurumaharaj. In his commentary on the Bhagavad Gita, this is Shankaracharya, in his commentary on the Bhagavad Gita, he wrote, Narayan, the Supreme Personality of Godhead, is beyond this cosmic manifestation. สังฆาจารย์เนี่ยท่านได้เขียนในพระวกิตาท่านได้บอกไว้ว่าความจริงพระนารายณ์เนี่ยเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือปรากฏการณ์จักรวาลวัตถุ And then again he confirmed that Supreme Personality of Godhead, Narayan, is Krishna. He has come as the son of Devaki and Vasudeva. และท่านก็ยังพูดต่ออีกว่าแล้วพระนารายณ์องค์เดียวกันเนี่ยก็คือกฤษณาและท่านก็ได้มาเป็นบุตรของเดวกีกับวาสุเดฟ He particularly mentioned the names of his father and mother. และท่านก็ได้พูดถึงชื่อของพระบิดาแล้วก็พระมารดา So Krishna is accepted as the Supreme Personality of Godhead by all transcendentalists. เพราะฉะนั้นกฤษณาเนี่ยทรงได้เป็นที่ยอมรับโดยนักวิชาการทั้งหลายนักปรัชญาทั้งหลายว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า There is no doubt about it. มันไม่มีข้อสงสัยใดๆสำหรับมัน So Prabhupada is giving evidence here from the writings of Shankaracharya that he also believed in Krishna. อันนี้เสพพันธ์ก็ได้เอามาอ้างอิงเกี่ยวกับสิ่งที่สังฆาจารย์ได้บอกไว้ว่าท่านก็เชื่อในคริสต์เช่นกัน And Shankaracharya, he's the head, he's the main acharya for the impersonalists, for all the Vedantas and the Mayavadis. แต่ว่าท่านสังฆาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่เป็นเหมือนกับบุคคลเริ่มนำปรัชญาของมายาวดีแล้วก็พวกเวดันติสเนี่ยมา There are many Mayavadis and many people who follow the Vedanta. มีมายาวดีเนี่ยเยอะแยะมากมายที่เขาเนี่ยปฏิบัติตามหลักพระเวทเวดันตา We don't find many Vaishnavas, we don't find many devotees.
แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นว่ามีสาวกหรือว่าไวชนาวะเนี่ยเยอะ At least before Prabhupada came, it was very rare. Most people were all Mayavadis. นี่เนี่ยก็คือก่อนที่ศิลปะเนี่ยจะมาก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกที่เนี่ยจะมีแต่พวกมายาวดีเยอะมาก I know most of the Bhagavad Gitas and books were all Mayavadis, written by Mayavadis. แล้วภกวดกีตาแล้วก็หนังสือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเขียนโดยพวกมายาวดี So although they don't really accept the Bhagavad Gita, they would like to come and give their Mayavadi commentary on it. ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ยอมรับภกวดกีตาก็แล้วแต่เขาจะมาอ่านแล้วก็จะมาให้คำอธิบายเกี่ยวกับหนังสือเหล่านี้ So Prabhupada said Mayavadi everywhere. He said, as soon as you scratch the surface, if you take away just like if you're doing gardening, maybe you go in the garden, and so you scratch the surface, you move the dirt off a bit, and then you go below the dirt, and then you'll see Mayavadi. Just like, you look at the heart of someone, you look at someone's heart, and you think, oh, maybe they're a devotee, maybe they're devotees. But if you move the dirt a bit, you clean the heart a bit, you'll see that they're Mayavadi. เหมือนกับการทำความสะอาดสนามหญ้าถ้าเกิดว่าเราแบบว่าตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าเกิดเราแบบลื้อหญ้าไปเรื่อยๆสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยมันก็คือดินเหมือนกันนักมายาวดีเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นสาวกที่ดีอุทิศตนอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดว่าเราลื้อหัวใจเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอดิน So the Mayavadi philosophy, the Mayavadi influence is very strong, and Prabhupada has to preach against that. แล้วก็มันเป็นปรัชญาที่ค่อนข้างแข็งแรงมากแล้วก็มีบุคคลที่เชื่อถือเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เซบานสอนเนี่ยก็ท่านจะต้องสอนให้มันขัดกับหลักปรัชญานี้ So Prabhupada, he's presenting here some arguments to show that Shankaracharya also accepted Narayan as the supreme God. แล้วตรงนี้เนี่ยเซบานก็หาจุดที่จะมาแบบว่าเป็นหลักฐานว่าแม้แต่ท่านสังฆาจารย์เนี่ยก็บอกว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นองค์พระวานสูงสุด So Shankaracharya also, although he's an impersonalist, but he also accepts that there's a personality of Godhead. บอกว่าถึงแม้เนี่ยท่านสังฆาจารย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ก็ตามแต่ว่าท่านเนี่ยก็จะเชื่อก็จะบอกยังยืนยันว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าก็คือองค์คริชนาอยู่ดี Okay, so we come back to the text. Prabhupada said, our source of knowledge in Krishna consciousness is the Bhagavad Gita, which comes directly from Krishna. สมบัติบอกว่าแหล่งกำเนิดของปรัชญาหรือว่าความรู้ของเราเนี่ยก็คือหนังสือภควกีตาซึ่งเป็นหนังสือที่มาโดยตรงจากคริชนา Bhagavad Gita means the song of God. It's a very important book. ภควกีตาเนี่ยแปลว่าบทเพลงที่ร้องโดยพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์พระวา But these Mayavadi people often they will not accept the Bhagavad Gita. They will say no Bhagavad Gita, that we only accept the Vedas. แต่ว่าพวกมายาวดีเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับภควกีตาเขาจะบอกว่าพวกเราเนี่ยยอมรับแต่ Vedas อย่างเดียว So that's why Prabhupada presented this book, the Isopanisad, because this is part of the Vedas. เพราะฉะนั้นศิลปะจึงนำเสนอหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่า Isopanisad เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอุปนิชัดเป็นหนึ่งในพระเวท Yeah, the Upanishads are all Vedic texts. They come from the Vedas. เพราะว่าอุปนิชัดทั้งหลายเนี่ยคือมาจากพระเวท So we'll read more. Prabhupada said, we have published Bhagavad Gita as it is because we accept Krishna as he is, speaking, without any interpretation. เสววันบอกว่าเราได้พิมพ์ภควกีตาฉบับเดิมเพราะเรายอมรับคริชนาดังที่พระองค์ทรงตรัส
โดยไม่มีการตีความ Prabhupada called his translation of the Gita Bhagavad Gita as it is, because he was presenting the message exactly as Krishna spoke it. เสด็จพระว่าเนี่ยทรงให้หนังสือทรงให้ชื่อกับหนังสือภควตกิตาว่าหนังสือภควตกิตาฉบับเดิมเพราะว่าเป็นฉบับที่เป็นฉบับที่พระว่าเนี่ยเขียนแบบว่าให้คำอธิบายแบบฉบับเดิม But other people, they write the Bhagavad Gita as they want it to be. แต่ว่าคนอื่นเนี่ยคือเขาเขียนหนังสือภควตกิตาแบบที่เขาอยากจะให้เป็นThey will use the Bhagavad Gita to give their own philosophy. They won't present Krishna's philosophy. They want to give their own philosophy. เขาจะไม่อยากจะนำเสนอปรัชญาแบบที่กฤษณะทรงตรัสแต่เขาอยากจะนำเสนอปรัชญาแบบที่พวกเขาคิดคนเอง So that is not Bhagavad Gita as it is. They don't translate the real message of Krishna. อันนั้นเนี่ยมันก็เลยจะไม่ได้กลายเป็นหนังสือภควตกิตาแบบฉบับเดิมแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่กฤษณะตรัสแต่เดิม Prabhupada said, we have published Bhagavad Gita as it is because we accept Krishna as he is speaking without any interpretation. บอกว่าศิลปะบ้านบอกว่าเราเนี่ยยอมรับภควตกิตาเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่อย่างใดเข้าไป So that is Vedic knowledge. และนั่นคือความรู้พระเวท Since the Vedic knowledge is pure, we accept it. ความรู้พระเวทเนี่ยบริสุทธิ์และเราก็ยอมรับมัน Whatever Krishna says, we accept. This is Krishna consciousness. อะไรก็แล้วแต่ที่กฤษณะทรงตรัสเนี่ยเรายอมรับมันและอันนี้คือเรียกว่ากฤษณะจิตสำนึก That saves much time. อันนี้เนี่ยมันทำให้ประหยัดเวลามาก If you accept the right authority or source of knowledge, then you save much time. ถ้าหากว่าเราเนี่ยยอมรับผู้ที่เชื่อถือได้ที่ถูกต้องเนี่ยหรือว่าจากแหล่งความรู้ที่เชื่อถือได้มันจะประหยัดเวลามาก We have to accept, we have to understand this, we have to accept the authority. เราจะต้องยอมรับผู้ที่เชื่อถือได้ Just like if you work in a company, you have a job, you have to work under the boss. You have to do what the boss says. เหมือนกับการทำงานที่บริษัทของเราถ้าเกิดเราทำงานที่บริษัทเราจะต้องทำตามสิ่งที่เจ้านายเนี่ยบอกเรา And similarly, you have a teacher, you have to accept whatever the teacher says. เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปโรงเรียนเราจะต้องยอมรับแบบคำสั่งที่คุณครูพูดหรืออะไรที่อาจารย์พูดเนี่ยเราต้องยอมรับ So Prabhupada gives he says, for example, there are two systems of knowledge in the material world, inductive and deductive. เสี่ยวพานก็ให้ตัวอย่างบอกว่าความรู้ในโลกวัตถุนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ระบบก็คือการที่พิสูจน์หาเหตุผลแล้วก็การพิจารณาจากหลักทั่วไป So Prabhupada is going to explain to us what is the difference between these two systems of knowledge. แล้วเสี่ยวพานก็จะอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับทั้งสองอย่างนี้ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร From deductive, you accept that man is mortal. จากการพิจารณาแบบทั่วไปเนี่ยเราจะยอมรับว่ามนุษย์ต้องตาย Your father says man is mortal. คุณพ่อบอกว่ามนุษย์ต้องตาย Your sister says man is mortal. พี่สาวบอกว่ามนุษย์ต้องตาย Everyone says man is mortal. ทุกคนบอกว่ามนุษย์ต้องตาย But you do not experiment. แต่เรายอมรับว่ามนุษย์ต้องตายโดยที่
ไม่ต้องพิสูจน์ You accept it as a fact that man is mortal. เราเนี่ยยอมรับเลยว่าความจริงแล้วมนุษย์เนี่ยต้องตายโดยไม่ต้องมีการพิสูจน์ If you want to research to find out whether man is mortal, you have to study each and every man. หากต้องการค้นคว้าดูว่ามนุษย์ต้องตายจริงหรือไม่อันนี้นะเราจะต้องมานั่งศึกษาทุกๆคน So you may come to think that there may be some man who is not dying. แล้วบางทีเราอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีผู้ชายบางคนนะที่ไม่ตาย But you haven't seen him yet. แต่เราเนี่ยยังไม่ได้เจอเขา So in this way your research will never be finished. ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้มันก็จะทำให้การค้นคว้าของเราเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด Because there's so many men and you have to wait. You have to see, is there any man who doesn't die? เพราะว่ามีมนุษย์เนี่ยมากมายแล้วก็เราต้องดูว่ามีใครที่ไม่ตายไหม So in Sanskrit, this process is called aroha, the ascending process. เพราะฉะนั้นในวิธีการเช่นนี้เนี่ยในภาษาสันสกฤตเนี่ยเราจะเรียกว่าอาโรหะหรือว่ากรรมวิธีไต่ขึ้น There's two ways to get knowledge, we said. One way is to ascending and the other is descending. อย่างที่เรากล่าวไปว่ามันมีสองอย่างในการรับความรู้ก็คือประเภทที่หนึ่งเป็นความจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ Just like if you have a rope and you climb up the rope, but it's a lot of work to climb up the rope. It's a big struggle. But to come down the rope is very quick. เพราะฉะนั้นเหมือนกับการที่เราเนี่ยขึ้นปีนโดยใช้เชือกการขึ้นของเราเนี่ยถ้าการเราขึ้นไปเนี่ยมันจะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดเราจะลงเนี่ยโดยการใช้เชือกมันจะง่ายในการปีน So if you want to get knowledge, if you want to attain knowledge by any personal endeavor, it will take you a lot of time, a lot of trouble. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะได้รับความรู้ด้วยประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันก็จะเป็นการที่หรือว่าด้วยการพิสูจน์ของเราเองเนี่ยมันจะเป็นการที่ต้องใช้เวลานาน You may never get the answer. เราอาจจะไม่ได้รับคำตอบ One problem is that we have imperfect senses. ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยเพราะว่าประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์ของเรา So we may never be able to come to the right conclusion. เราอาจจะไม่ได้มาถึงจุดบทสรุปที่ดี So Prabhupada says, there's a statement in the Brahma Samhita. อย่างศิลปวันกล่าวว่าอันนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ในบรมสมิตา It says, just ride on the aeroplane which runs at the speed of the mind. เพียงแต่นั่งบนเครื่องบินที่วิ่งเร็วเท่ากับความเร็วของจิต Yeah, our aeroplanes, they can go at 2,000 miles an hour. เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยสามารถไปได้ 2,000 ไมล์ต่อชั่วโมง But what is the speed of the mind? แต่ว่าความเร็วของจิตใจเนี่ยมันเร็วแค่ไหน You may be sitting at home and you can immediately think of India. It may be thousands of miles away, but at once it can be in your home. บางครั้งเนี่ยเราอาจจะนั่งอยู่ที่บ้านของเราแล้วก็คิดถึงประเทศอินเดียซึ่งมันไกลจากบ้านเรานะประมาณ 1,000 ไมล์แต่ว่าทันใดนั้นเราก็คิดถึงตอนที่เราเนี่ยอยู่ที่บ้านของเราจิตใจก็กลับไป The mind has gone there. We didn't go there, but the mind went there. จิตใจของเราเนี่ยไปที่นั่นแต่ว่าตัวเราไม่ได้ไป So the mind, the speed of the mind is very fast. เพราะฉะนั้นความคิดการเคลื่อนไหวของจิตใจเนี่ยมันเร็วมาก So the Brahma Samhita says,
You may travel at the speed of the mind for millions of years. อาจารย์ในบรมสวิตากล่าวว่าเราเนี่ยอาจจะเดินทางเหมือนกับด้วยความเร็วของจิตใจเนี่ยเป็นหลายล้านชาติ But you'll still be far away from the spiritual world. แต่ว่าเราเนี่ยจะยังอยู่ห่างไกลจากโลกทิพย์อยู่ So the Vedic rule is you have to approach the spiritual teacher. การได้รับความรู้ของพระเวทเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเข้าพบพระอาจารย์ทิพย์ It says you must approach the spiritual teacher. You have no choice. เพราะมันไม่มีทางเลือกคือเราจะต้องเข้าพบพระอาจารย์ทิพย์ You have to take a spiritual teacher. เราจะต้องเข้าพบพระอาจารย์ทิพย์ But you have to know what is the qualification of a spiritual teacher. แล้วก็เราจะต้องรู้ว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยคือมีคุณสมบัติอย่างไรต้องมีคุณสมบัติอย่างไร Just like if you want to buy gold, you have to be able to recognize real gold. เหมือนกับการที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อทองคือเราจะต้องมีความรู้ความสามารถในการที่จะรู้ได้ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นทอง Or if you want to buy a car, you have to know what's a good car. หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อรถเราก็ต้องมานั่งศึกษาก่อนว่าอะไรเนี่ยมันจะเป็นรถที่ดี We know it's easy to be cheated in the material world. เพราะเรารู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถถูกโกงได้อย่างง่ายๆในโลกวัตถุ We said there are two kinds of people. One is the cheater and the other is the cheated. อย่างที่เราได้รู้ไปแล้วว่าในโลกวัตถุนี้เนี่ยจะมีคนสองประเภทนี้หนึ่งก็คือประเภทถูกโกงและอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทชอบโกง So you want to get a spiritual teacher? You have to know what's the qualification. ถ้าเราอยากได้พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าคุณสมบัติต้องเป็นอย่างไร If you don't know the qualification, then you won't be able to find out who is the spiritual teacher. ถ้าเกิดเราไม่รู้ถึงคุณสมบัติเนี่ยเราก็จะหาไม่เจอว่าพระอาจารย์ทิพย์ของเราคือใคร So spiritual teacher is one who has heard the Vedic message. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยหมายถึงผู้ที่มีความรู้กับความรู้พระเวท And he must have heard from the right source. แล้วก็ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ได้เรียนรู้มาจากแหล่งกำเนิดที่ถูกต้อง And he must be practicing the teachings of the Vedic knowledge. แล้วก็เขาเนี่ยก็ต้องฝึกปฏิบัติในการที่จะรู้เกี่ยวกับสามารถสอนเกี่ยวกับความรู้พระเวท He should be established in Brahman. แล้วก็ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการสถาปนาในระดับบรหมาน Means that he is not attached to the body. นั่นหมายความว่าท่านเนี่ยจะต้องไม่ยึดติดกับร่างกาย He's not got material desires. ก็คือไม่มีความต้องการทางวัตถุนั่นเอง So Prabhupada said these are two qualifications he must have. ศิลปพันธ์บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสองคุณสมบัติหลักๆที่เขาเนี่ยจะต้องมี If he doesn't have these two qualifications, then he's not a real spiritual teacher. ถ้าเกิดว่าไม่มีสองคุณสมบัตินี้เนี่ยแปลว่าท่านผู้นั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระอาจารย์ So ที่ what are the two qualifications again? สองคุณสมบัตินั้นคืออะไรคะ One is, first of all, he must have studied the Vedas from a proper teacher. อันที่หนึ่งก็คือเป็นบุคคลที่ต้องได้รับการเรียนรู้เกี่ยวกับพระเวทเนี่ยจากอาจารย์ที่ดี He must have taken a teacher himself and studied from him. ตัวท่านเองเนี่ยจะต้องมีพระอาจารย์แล้วก็ได้เรียนรู้จากแหล่ง You cannot just study the Vedas on your own. You have to study from a teacher. เพ
ราะว่าพระเวทเนี่ยเราไม่สามารถศึกษาเองได้เราจะต้องศึกษาจากพระอาจารย์ That's the first qualification, that he studied from the right place. อันนั้นเป็นคุณสมบัติประการแรกคือเราเนี่ยจะต้องว่าท่านเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ได้เรียนรู้จากแหล่งกำเนิดที่ถูกต้อง Just like you go for an interview, you want to get a job, they will ask you, where did you study? เหมือนกับการที่เราไปสมัครงานเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยเขาจะถามเราว่าคุณจบที่ไหนมา Where did you graduate from? คุณเรียนที่ไหนมา They want to know, did you study? Have you got qualification? ก็คือเขาอยากจะรู้ว่าคุณได้ผ่านการเรียนมาหรือเปล่าคุณมีคุณสมบัติหรือเปล่า In the same way, the spiritual teacher has to be qualified. ในลักษณะเดียวกันพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยก็ต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ He has to have studied under a bona fide spiritual teacher himself. And then he can also be a spiritual teacher. เพราะก็คืออันที่เพราะตัวท่านเองเนี่ยก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่ได้เรียนรู้ศาสตร์ของพระเวทเนี่ยมาจากพระอาจารย์ของท่านอีกทีนึงท่านถึงจะเป็นพระอาจารย์ได้ But some people study, but then they don't practice. แต่ว่าบางคนเนี่ยเรียนรู้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้เอาหลักไม่ได้เอาปรัชญานั้นเนี่ยมาใช้ Just like you may go to college and study something at college, but then after you graduate, you may never do that work. เพราะว่าเหมือนกับการที่เราเนี่ยไปศึกษาแล้วก็เรียนที่มหาลัยแต่ว่าหลังจากที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ความรู้นั้นหรือไม่ได้ทำงานตรงกับสายความรู้ที่เราเรียน So the same way, the spiritual teacher, he studied and he's also applying that knowledge in his life. ในลักษณะเดียวกันพระอาจารย์เนี่ยจะเป็นบุคคลที่ศึกษาพระเวทแค่นั้นยังไม่พอท่านจะนำเอาความรู้ที่ท่านศึกษาเนี่ยมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย So he's not materialistic. ดังนั้นพวกท่านเนี่ยไม่ได้เป็นนักวัตถุนิยม Okay, so these are the two main qualifications of the spiritual teacher. อันนี้เนี่ยเป็นสองคุณสมบัติหลักของพระอาจารย์ทิพย์ So Prabhupada said this Krishna consciousness movement is completely authorized from Vedic principles. ขบวนการกฤษณจิตสำนึกนี้เชื่อถือได้โดยสมบูรณ์ด้วยหลักธรรมพระเวท In the Bhagavad Gita, Krishna says, the actual aim of Vedic research is to find out Krishna. ในพระกรกิตาตรัสว่าจุดมุ่งหมายอันแท้จริงของการค้นคว้าพระเวทคือการค้นหาคริชนา In the Brahma Samhita, it is also stated, Krishna, Govinda, has innumerable forms, but they are all one. ในบรหมสัมหิตาได้กล่าวไว้เช่นกันว่าคริชนาโกวินดามีรูปลักษณ์ที่นับไม่ถ้วนแต่ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว So Krishna has many forms. It says Ananta Rup. Ananta Rup. Ananta means many and Rup means form. So Krishna's name is also Ananta Rup. He has many forms. รูปลักษณ์ของคริชนาเนี่ยเรามีชื่อหนึ่งว่าอนันตรูปนั้นหมายถึงว่าพระองค์เนี่ยทรงมีรูปลักษณ์แบบว่านับไม่ถ้วน But they're all one. แต่ว่าบทสรุปก็คือรูปลักษณ์ทั้งหมดของพระองค์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียว Krishna can appear in different forms. He incarnates. He has avatars. They come in the world. Just like there's Matsya and Kurma and Varaha and Nrsimha. ในการที่พระองค์ทรงมาในโลกมีหลายอวตารมากอย่างเช่นมัชชาวราหะ Kurma, Nrsimha. Nrsimha. And so they're all Krishna, but he's coming in different forms. พวกท่านเนี่ยก็คือคริชนาทั้งหมดแต่พวกท่านเนี่ยทรงมาในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป So Prabhupada says, they are not like our forms, which are fallible. His form is infallible.
ซาบาบานจะบอกว่ารูปลักษณ์เหล่านี้ไม่เหมือนกันกับรูปลักษณ์ของพวกเราที่มีความผิดพลาดรูปลักษณ์ของพระองค์ไม่มีความผิดพลาด My form has a beginning, but his form has no beginning. รูปลักษณ์ของเราเนี่ยมีจุดเริ่มต้นแต่รูปลักษณ์ของคริสต์เนี่ยไม่มีจุดเริ่มต้น It is Ananta, and his form, so many multi-forms, has no end. เป็นอนันตะแล้วก็รูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยมีมากมายหลากหลายโดยไม่มีที่สิ้นสุด My form is sitting here and not in my apartment. รูปลักษณ์ของอาตมานั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน Just like Prabhupada, he's talking to an audience in a big hall. So he's saying to the audience, he said, I am sitting here. I'm not in my apartment. I can only be in one place at a time. อันนี้เนี่ยแซววานก็พูดกับผู้ที่มาฟังหรือผู้ที่มาชมนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาตมาเนี่ยก็นั่งอยู่ที่นี่อาตมาไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านของอาตมา And Prabhupada then says to the audience, you are sitting there and not in your apartment. แล้วแซววานก็พูดกับคนที่มาฟังบอกว่าพวกคุณก็นั่งอยู่ที่นี่นั่งฟังข้าอยู่ที่นี่พวกคุณไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้าน But Krishna can be everywhere all at one time. แต่ว่าคริสต์เนี่ยสามารถอยู่ทุกคนทุกแห่งได้ในเวลาเดียวกัน He can sit down in Goloka Vrindavan, and at the same time he is everywhere, all pervading. คริสต์เนี่ยทรงสามารถนั่งอยู่ที่โกโลกวรินดาวันและในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงอยู่ทุกคนทุกแห่ง So Prabhupada is describing Krishna can sit down in Goloka Vrindavan. Goloka Vrindavan means Krishna's residence in the spiritual world. คริสต์เนี่ยทรงอยู่ได้ทุกคนทุกแห่งแล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงอยู่ที่โกโลกวรินดาวันซึ่งเป็นพระตำหนักทิพย์ของพระองค์ But at the same time, Krishna is everywhere, in every heart and in every atom. และพระองค์เนี่ยก็ทรงแผ่กระจายไปทั่วเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในทุกๆอะตอมและคงอยู่ในทุกๆหัวใจ So Krishna is the original and he is the oldest. เห็นคริสต์เนี่ยทรงเป็นผู้อาวุโสสูงสุดและเป็นองค์เดิม Because before Brahma even is born, Krishna existed. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีอยู่ตั้งแต่ก่อนที่พระพรหมจะถือกำเนิด So Krishna is older than Brahma, so he's the oldest. คริสต์เนี่ยทรงโตกว่าอาวุโสกว่าพระพรหมด้วยซ้ำแต่พระองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่อาวุโสมากที่สุด But whenever you look at a picture of Krishna, you'll find a young boy, 15 or 20 years old. แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราดูรูปของคริสต์เนี่ยเราจะเห็นว่าพระองค์เนี่ยอยู่ในรูปเด็กตลอดเหมือนแบบว่า 15-16 ปี You'll never find an old man. แต่เราจะไม่เห็นถึงความแก่ของคริสต์ Krishna has such nice black hair. คริสต์เนี่ยมีผมดำหยกสวยมาก But as we get old, we see our hair go grey and fall out. แต่เราเห็นได้ว่าเวลาเราแก่ตัวลงเนี่ยผมเรามันจะเริ่มงอกเป็นสีดำ And we see when we're young, the skin is nice, but as you get old, then the skin all wrinkles. เราดูได้ว่าตอนที่เราเนี่ยยังเด็กอยู่เนี่ยผิวพรรณเราก็ดีเต่งตึงแต่หลังจากเราแก่ไปเนี่ยเราก็เริ่มเหี่ยวแล้ว So we become old, and you can tell you're old because the body, you can see the age in the body. เราเนี่ยแก่เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความแก่ในร่างกายเราได้ And so Krishna, he was just always like, but Krishna, although he was in this world for more than 100 years, he was still like a young man.
ถึงแม้คริสต์เนี่ยจะอยู่ในโลกนี้นะเป็น100 ปีก็แล้วแต่พระองค์เนี่ยก็ยังทรงดูเหมือนเด็กอยู่เสมอ So we see pictures of Krishna as a charioteer driving Arjuna's chariot. เราจะเห็นคริสต์เนี่ยมาเป็นผู้ขับราชรถให้กับอร์จุน This was at the time of Krishna speaking the Bhagavad Gita. อันนี้เนี่ยเป็นเวลาที่คริสต์เนี่ยทรงตรัสพระคัมภีร์กิตา So at that time, Krishna was at least 100 years old. และในเวลานั้นเนี่ยคริสต์เนี่ยอายุประมาณอย่างน้อยเนี่ย100 ปีแล้ว And he had great grandchildren. แล้วคริสต์เนี่ยก็ทรงมีหลานเหลน But still he looked just like a boy. แล้วแต่คริสต์เนี่ยก็ยังทรงดูเยาว์วัยมาก Because Krishna is God. So he never becomes old. เพราะว่าคริสต์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยก็ไม่เคยแก่ Now if we ask people, do you know what God looks like? They will think, oh, he must be an old man. They don't know what God looks like. แต่เวลาเราถามคนว่ารู้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยดูยังไงมีหน้าตาอย่างไรเขาจะบอกพระเจ้าน่าจะแก่แล้วนะ They know God is the oldest person in the world. So they think, well, he must be very old and he will, face will be wrinkled and maybe he's all bald and no hair. แล้วก็เขาน่าจะแก่มากจริงๆนะแล้วก็น่าจะหัวโล้นด้วยน่าจะไม่มีผม But we say, no, God is Krishna. He's a young man. He never gets old because his body is not material. His body is spiritual. แล้วเขาจะบอกว่าไม่เราไม่เคยแก่แล้วก็ร่างเป็นร่างทิพย์เป็นร่างอมตะถาวรไม่เคยแก่ So this is the power of Krishna. อันนี้เนี่ยเป็นพลังของคริสต์ But if you want to find Krishna, then you may study all the Vedas. ถ้าเราเนี่ยอยากจะหาคริสต์เนี่ยอยากจะค้นหาคริสต์เราจะต้องศึกษาพระเวททั้งหมด But you may never find him by studying the Vedas. แต่ว่าถึงแม้จากการที่เราจะต้องมานั่งศึกษาพระเวททั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่เจอพระองค์ก็ได้ You might be lucky, but it's very difficult to find Krishna from the Vedas. อาจจะโชคดีแต่ก็มันจะเป็นการยากมากที่จะหาคริสต์จากพระเวทได้ But if you want to learn about Krishna, you can learn from his devotees. แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคริสต์เนี่ยเราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์ได้จากสาวกของเรา The devotees are very kind. They're more merciful than Krishna. ก็สาวกของพระองค์เนี่ยใจดีมากแล้วก็มีพระเมตตามากคริสต์สิ Krishna may hide himself from you. คริสต์เนี่ยอาจจะแอบกับเราอยู่ But the devotees will say, here is Krishna. Take him. Here he is. You take him. แต่ว่าสาวกเนี่ยจะบอกกับคริสต์ว่าจะบอกกับสาวกว่านี่คริสต์อยู่นี่นะสาวกจะบอกแล้วก็เอาคริสต์ไปเอาคริสต์ So Krishna's devotees are so kind. สาวกของคริสต์เนี่ยใจดีมาก You have to take advantage of the mercy of Krishna's devotees. ดังนั้นเราเนี่ยจะต้องรับฉวยโอกาสจากสาวกของคริสต์ Okay, so we will stop here tonight. โอเคเราก็จะหยุดเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะคะในวันนี้ Are there any questions? ใครมีคำถามสามารถยกมือถามได้ So we've been speaking from Prabhupada's lectures. We're hearing how Prabhupada is presenting the knowledge of the Vedas. เราก็ฟังจากอันนี้ก็เป็นคำบรรยายของศิลปะนะคะว่าท่านเนี่ยทรงบรรยายเกี่ยวกับความรู้ทิพย์ไว้ว่าอย่างไรบ้าง
Prabhupada was in England and he's talking to British people, so they did not know the Vedas. ท่านพระบาทเนี่ยอยู่อังกฤษแล้วท่านก็พูดบรรยายสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กับชาวอังกฤษได้ฟังเพราะฉะนั้นพวกเขาจะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ So Prabhupada is speaking very basically to make it easy for everyone to understand. เสพบ้านนี่ก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย Right? We heard there are two processes to get knowledge. One is ascending and the other is descending. เราได้ฟังเกี่ยวกับการเรียนรู้ความรู้ทางโลกวัตถุมีสองประเภทก็คือการพิสูจน์หาเหตุผลแล้วก็การพิจารณาจากหลักทั่วไป We said better to get the knowledge descending than to go ascending. We should get knowledge descending. We should not try to get knowledge ascending. โอเคเราเนี่ยควรที่จะใช้หลักจากการพิจารณาทั่วไปมากกว่าการพิสูจน์หาเหตุผล And then we said there are three sources of getting knowledge. แล้วก็พูดถึงสามที่ที่เราจะได้รับความรู้ได้ You could use the senses directly to understand things. เราสามารถใช้ประสาทสัมผัสโดยตรงในการเข้าใจเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง The other process is you could use your mind to try to understand everything. ประเภทที่สองก็คือการใช้จิตใจในการพยายามเข้าใจ But the best way to get knowledge is to hear. Shabda Praman, to hear from the Vedas. แต่ว่าแบบที่ดีที่สุดในการที่จะในการเรียนรู้เนี่ยก็คือแบบสัพพะประมาณหรือว่าการฟัง Because we're not perfect. We have 4 defects. เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์เราเป็นมนุษย์ที่มีความบกพร่อง4ประการ We make mistakes. ก็คือการชอบทำผิด Sometimes we cheat. บางครั้งเนี่ยเรามีแนวโน้มชอบโกง We're subject to illusion. แต่บางครั้งเราอยู่ในความหลง And we have imperfect senses. แล้วเราก็มีประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์ So these are the 4 defects. อันนี้เนี่ยเป็น4ข้อบกพร่อง Okay, so we will ask Shaya, what is her question tonight? โอเคพี่ชายาเชิญค่ะถามคำถาม Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะเมื่อกี้ที่ฟังว่าสังฆาจารยานะคะเขียนไว้ในสคริปเจอร์ของเขาว่าเหมือนกับว่าเขายกให้พระนารายณ์เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าทีเนี้ยพี่ก็เลยหลังจากที่เคยคุยกับคนที่นับถือฮินดูอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้เชื่อคือเขาเชื่อว่าทุกพระองค์พระเจ้าของเขามีความเท่าเทียมกันซึ่งมันค่อนข้างจะขัดกับหลักการนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้กรุมหาราชาอธิบายให้ฟังหน่อยเข้าใจพี่ไหมเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะเด็กHer question is, Guru Maharaj, when you explain about Sankaracharya that he accepts that Narayan is superior than all the demigods and he is the supreme, like that. Where she have a conversation with a Mayavadi kind of people, and what they think is all the demigods are equal, even, and they consider Narayan as a demigod as well, and they say all are equal. So how can she explain to them? Yes, well, she has to know more about the different qualities which are there between the demigods and the Supreme Lord Narayan. สิ่งที่เราจะดูได้ก็คือจากการที่เรารู้ว่าคุณสมบัติเนี่ยของเราเทวดากับคุณสมบัติของพระนารายณ์มันแตกต่างกันอย่างไรเป็นอย่างไรบ้าง There's a book called The Nectar of Devotion.
มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละ So Ram Lakshman Prabhu only translated the first part of that book. หนังสือเล่มนี้เนี่ยรัมชมรูเนี่ยแปลมาแล้วแต่ว่าแปลแค่ในส่วนแรกของหนังสือ But there's another part of the book which goes on to describe qualities of Krishna. แต่มันมีในเนื้อหาส่วนหลังของหนังสือเล่มนั้นที่จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของ Krishna. So it describes how there are, the author, he describes it, he selected, he said actually Krishna has unlimited qualities, but he picked out 64 of Krishna's qualities. ตรงนั้นเนี่ยจะมีการบรรยายเกี่ยวกับคุณสมบัติของ Krishna ความจริง Krishna เนี่ยทรงมีคุณสมบัติแบบเยอะแยะมากมายแต่ว่าผู้เขียนน่ะได้เลือกมา64คุณสมบัติของ Krishna. And he explained that the demigods in their perfect condition, even Brahma, who is the head of the demigods, at the best condition, he can have 50 out of the 64 qualities. แล้วก็พระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์ที่แบบเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงสุดแล้วแบบว่าเก่าเป็นแบบว่าท่านแบบอาวุโสสูงสุดท่านเนี่ยมีคุณสมบัติ50ประการ And Lord Shiva, he has 55 out of the 64. แล้วพระศิวะเนี่ยท่านมีคุณสมบัติ55ประการ And Lord Vishnu, he has 60 out of 64. และพระนารายณ์เนี่ยก็มีคุณสมบัติทั้งหมด60ประการเต็ม64 But Krishna is the most complete, most perfect. He has 64 quality in full. แต่ว่า Krishna เนี่ยเป็นบุคคลที่สมบูรณ์มากที่สุดเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีทั้งหมด64คุณสมบัติเต็ม So we see Lord Brahma, he's a demigod, but he offers prayers to Krishna. เราสามารถเห็นได้พระพรหมเนี่ยเป็นเหล่าเทวดาท่านเนี่ยก็ถวายบทมนต์ต่อ Krishna. He prays Ishvara Parama Krishna, that Krishna is the supreme controller. ท่านเนี่ยบอกว่า Ishvara Parama Krishna คือบอกว่า Krishna เนี่ยเป็นผู้ควบคุมสูงสุด And then he describes about each of different demigods, what they do, and how they're also under the control of Krishna, Govinda. แล้วก็ท่านก็อธิบายถึงเราเทวดาเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าแล้วแต่ละท่านเนี่ยอยู่ภายใต้แต่ละคนเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของ Krishna อย่างไรบ้างแต่ละองค์ Shankaracharya said, Narayana Parovyaktat. Lord Narayan is above the material manifestation. He didn't say Ganesh Parovyaktat. He didn't say Durga Parovyaktat. He didn't say any demigod is above the material. He said Narayan is above the material nature. สังฆาจารย์เนี่ยท่านได้บอกไว้เลยนะคะเป็นสโลกบอกว่าพระนารายณ์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดที่อยู่เหนือปรากฏการณ์ของธรรมชาติวัตถุซึ่งอันนี้เนี่ยท่านไม่ได้บอกถึงเราเทวดาองค์อื่นแต่ท่านบอกว่าพระนารายณ์ทรงเป็นเช่นนั้น And then when Shankaracharya, before he left the world, he said to all of his followers, he told them, Bhaji Govinda, Bhaji Govinda, Bhaji Govinda Mudhamate. He said, worship Govinda, you fools, you rascals. แต่มีสโลกหนึ่งตอนสุดท้ายของในบ้านปลายชีวิตของท่านสังฆาจารย์เนี่ยท่านจะพูดสโลกเมื่อกี้นี้นะคะซึ่งในสโลกนั้นแปลว่าให้สวดชื่อของโกวินดาให้สวดมนต์หาโกวินดาพวกคนโง่เขลาทั้งหลาย Said all of your word jugglery and mental speculation will do you no good at the time of death.
บอกว่าการคาดคะเนการคิดไปเองหรือว่าการคิดแบบแยกออกมาของพวกเธอเนี่ยมันเป็นความคิดแบบโง่เขลาซึ่งมันจะไม่ช่วยอะไรเธอในบ้านปลายชีวิตของเธอ So Bhaji Govinda, Bhaji Govinda, Bhaji Govinda Mudamate, Samprapti Samihite Kale, Nahi Nahi Rakshati, Dukrim Karine is very famous. Shankaracharya spoke like this just before he left the world. อันนี้เนี่ยเป็นคำกล่าวของสังฆาชาริยะก่อนที่ท่านเนี่ยจะจากโลกนี้ไปซึ่งดังมากแล้วก็เป็นที่ยอมรับมา Why did he say Bhaji Govinda? Why didn't he say Bhaji Pikanet? Why didn't he say Bhaji Shiva, Bhaji Uma? No, he just said Bhaji Govinda. And he said it 3 times to emphasize. แล้วทำไมท่านถึงไม่บอกว่าท่านเนี่ยพูดว่าบัจเจโกวินดาเนี่ย3 รอบทำไมท่านไม่บอกว่าบัจเจพระพิฆเนศหรือว่าบัจเจพระแม่อุมาอย่างนี้แต่ทำไมท่านถึงบอกให้แบบว่ากล่าวชื่อของโกวินดาเนี่ย So like this, you explain to your friends why Krishna, Vishnu is supreme. You show them the Krishna book. Brahma is worshipping Krishna. Brahma is offering prayers and bowing to Krishna. And Indra is also. อันนี้ เราสามารถอธิบายเราคุยกับพวกเขาแบบนี้ได้หรือว่าเราสามารถให้เขาดูหนังสือพระกฤษณาได้ในนั้นเนี่ยจะมีบทมนต์ที่พระพรหมเนี่ยกล่าวสรรเสริญกฤษณะทำไมพวกเราเทวดาเหล่านี้เนี่ยถึงกล่าวบทมนต์ถวายกฤษณะแบบนี้ You take your Krishna book with you and show them the pictures, and read the stories, how Indra and Brahma and Shiva, how they are all worshipping Krishna. เราก็เอาหนังสือกฤษณะเนี่ยไปให้พวกเขาดูแล้วก็ดูว่าให้เขาดูเลยว่าดูซิว่าพระพรหมพระศิวะอันเนี่ยบูชากฤษณะกันอย่างไรบ้าง So the demigods are different from Krishna. The demigods take birth and they die. Krishna doesn't take birth and die. We just told you, we were reading. Krishna doesn't grow old. He doesn't die. But the demigods, they do. They take a position, and then they have to give up that position. We can also become demigods. Maybe in the past, maybe you were a demigod, but you're not a demigod now. เราก็ฟังไปแล้วเกี่ยวกับกฤษณะว่าพระองค์ทรงเป็นอมตะพระองค์ทรงไม่แก่ถึงแม้อยู่100 ปีพระองค์ก็ยังทรงดูเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ทั้งหมดหลายประการแต่ว่าเราเทวดาเนี่ยพวกท่านเนี่ยมีอายุขัยของพวกท่านพอหมดอายุขัยเนี่ยพวกท่านก็ต้องจบแล้วก็ไปเกิดใหม่ไปนี้เหมือนกันกับพวกเราเนี่ยอาจจะเคยเกิดเป็นเทวดามาก่อนในชาติใดชาติหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็ไม่ใช่เทวดาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นตำแหน่งที่มีอายุขัย So Krishna says in the Bhagavad Gita, if your friends accept the Bhagavad Gita, Krishna says in the Bhagavad Gita, from the planet of Brahma, the highest planet in the material world, down to the lowest, all are places of birth and death. เรามีคำกล่าวเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยยอมรับพระพุทธกิจเนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเขาในพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าแต่ตั้งแต่โลกสูงสุดก็คือโลกพระพรหมเนี่ยจนโลกที่ต่ำสุดทั้งในจักรวาลวัตถุนี้ทั้งหมดทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ภายใต้วัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด But beyond this material world, there's a spiritual world. And in the spiritual world, there's no birth and death. แล้วก็สูงไปกว่าโลกทิพย์โลกวัตถุนี้เนี่ยมีโลกทิพย์และที่โลกทิพย์เนี้ยเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิด So the demigods, they're in the material world. They're not in the spiritual world. เพราะฉะนั้นเราเทวดาเนี่ยพวกท่านอยู่ในโลกวัตถุไม่ได้อยู่ในโลกทิพย์
They're not pure devotees. เราพวกท่านไม่ได้เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ They have some material desires. เพราะเขาเนี่ยมีความต้องการวัตถุ But they're devotees. แต่พวกเขาเป็นสาวก But not pure devotees. แต่ว่าไม่ได้เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ There's many demigods. 330 million demigods. เพราะฉะนั้นเราเทวดาเนี่ยมีเยอะมากมี33ล้านองค์ Some by some sip land. Huh? yes เดี๋ยวนะ33 What do you say? 33ล้านองค์ Some sip some. yes No. more than 33ล้าน Not some sip some land. 330 million. 100 300. San by some sip land. อ๋อ330ล้าน Samroy Sam sip land. I don't, I'm speaking Chinese. I got my Chinese mixed up. Yeah, Samroy Sam sip land. Yes, right. Okay. That's how many demigods there are. Of course, some are more important than others. 330ล้านองค์มีเราเทวดาขนาดนั้นแล้วก็บางคนก็มีความสำคัญมากบางคนมีความสำคัญน้อยมีบทบาทมากบางคนมีบทบาทน้อย So our books are authorized. They're the evidence. You use that to present to them. เพราะฉะนั้นสามารถใช้หนังสือเราเป็นสามารถนำเสนอพวกเขาหรือว่าให้พวกเขาลองอ่านหรือศึกษาเพิ่มเติมได้ Tell them, read our Krishna book. บอกพวกเขาว่าลองอ่านหนังสือพระกฤษณา When Krishna was in the womb of Devaki, Devaki was in the prison house of Kamsa, all the demigods were coming to the jail and they were offering prayers to Krishna because they knew Krishna was in Devaki's womb. ตอนที่กฤษณาเนี่ยมาในครรภ์ของพระแม่เดวกีเนี่ยแล้วพระแม่เดวกีเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยเราเทวดาทั้งหมดเนี่ยก็จะมาแสดงความเคารพต่อพระนางตอนอยู่ในครรภ์นั้นนะ You understand, Shaya? Yes, Guru Maharaj. It's very clearly for your answer. Thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. No other questions tonight? No, Gurudev. Okay. So we'll finish here. Okay. Thank you very much, Archana, for your questions, for your translation, and thanks Shaya for her question, and thank all the devotees for listening. And we hope you have a very good night, and we'll see you on Friday. I'll see you on Wednesday for Krishna book. Okay, and we'll continue Isopanisad on Friday. Okay, Guru Maharaj. Thank you very much to you also. Srila Prabhupada ki. Gaur Bhakti Vrinda ki. Yeah.